สวัสดีครับกลับมาพบกับการสำรวจเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลกหรือที่เรียกกันว่าเซตี้นี่แหละครับเราจะมาดูกันตั้งแต่ประวัติศาสตร์วิธีการค้นหาแล้วก็คำถามใหญ่ๆที่แบบยังไม่มีคำตอบชัดเจนสักทีนะครับเป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจความพยายามของมนุษย์เรานี่แหละครับว่าเราพยายามตอบคำถามที่ว่าเราอยู่คนเดียวในจักรวาลนี้หรือเปล่ากันยังไงบ้าง ค่ะ เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ชวนให้คิดตามมานานมากจริงๆนะคะ มันเป็นการเดินทางทางความคิดที่ผสมผสานหลายๆศาสตร์เข้าด้วยกันเลยค่ะ ทั้งดาราศาสตร์ฟิสิกส์ชีววิทยา ใช่ครับ แล้วก็ยังมีพวกสังคมวิทยาปรัชญาเข้ามาเกี่ยวด้วย ใช่ค่ะ มันกว้างมากโอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ถ้าพูดถึงการค้นหาแบบจริงๆจังๆที่เป็นรูปธรรมเลย จุดเริ่มต้นมันคือตอนไหนครับ ๆ ก็ต้องย้อนไปที่โครงการออสมาค่ะ ปี 1960 นู่นเลย ออสมาปี 1960 ผู้นำคือแฟรงค์เดรกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะแฟรงค์เดรกตอนนั้นเขาใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดประมาณ 85 ฟุต พยายามจะดักฟังสัญญาณจากดาวฤกษ์ใกล้ๆเราสองดวง อ๋อ ที่ว่าเป็นเอฟไซลอนเอริดานิกับเทาซิติ ถูกต้องค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆ คือความถี่ที่เขาเลือกใช้ ความถี่มันพิเศษยังไงครับ เขาเลือกใช้ความถี่ 1.420 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกกันเล่นๆว่าหลุมน้ำหรือ water hole นะคะ หลุมน้ำทำไมถึงเรียกแบบนั้นครับ เพราะมันเป็นความถี่ธรรมชาติของไฮโดรเจนค่ะ ซึ่งไฮโดรเจนเนี่ยเป็นธาตุที่มีเยอะที่สุดในจักรวาลเลยเดรกเขาก็เลยคิดว่า ถ้ามีอารยธรรมอื่นอยากจะส่งสัญญาณให้ใครๆรับรู้ได้เนี่ย ก็น่าจะเลือกใช้ความถี่พื้นฐานแบบนี้แหละ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นช่องสัญญาณสากลอะไรทำนองนั้น ประมาณนั้นเลยค่ะ ถึงแม้ว่าออสมาตอนนั้นจะไม่เจออะไรเลยนะคะ แต่มันก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ที่เริ่มลงมือทำกันจริงๆจังๆ แล้วหลังจากนั้นเดรกก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าสมการเดรกขึ้นมา อันนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ก็อาจจะยังงงๆว่ามันคืออะไรกันแน่ ใช่ค่ะ คนมักจะเข้าใจผิดว่าสมการเดรกเนี่ยเป็นสูตรคำนวณหาคำตอบเลยว่ามีมนุษย์ต่างดาวกี่แห่ง อ่าฮะ ซึ่งจริงๆไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่สูตรหาคำตอบเป๊ะๆนะคะ แต่มันคือเรียกว่าเป็นกรอบความคิดมากกว่า กรอบความคิด ค่ะ คือมันช่วยให้เราแยกแยะปัจจัยต่างๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้อง หรือส่งผลต่อการมีอยู่ของอารยธรรมที่สามารถสื่อสารกับเราได้ ตั้งแต่ R หรืออัตราการเกิดดาวฤกษ์ที่เหมาะสม ครับ ไปจนถึง FP คือสัดส่วนดาวฤกษ์ที่มีดาวเคราะห์ NE คือจำนวนดาวเคราะห์ในเขตที่เอื้อต่อชีวิตได้ พวกนี้คือปัจจัยทางดาราศาสตร์ ใช่ค่ะ แล้วก็มีปัจจัยทางชีววิทยา คือ FL สัดส่วนดาวเคราะห์ที่เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ FI คือสัดส่วนของดาวที่มีชีวิตแล้วพัฒนาจนมีภูมิปัญญาขึ้นมาได้ ตรงนี้เริ่มซับซ้อนละ ค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยคือปัจจัยท้ายๆ คือ FC สัดส่วนของอารยธรรมทรงปัญญาที่พัฒนาเทคโนโลยีจนสื่อสารข้ามดวงดาวได้ แล้วก็ L คืออายุไขเฉลี่ยของอารยธรรมนั้นๆ ค่ะ โห ตัวแปรเยอะมาก แล้วตอนนี้เรารู้อะไรเกี่ยวกับตัวแปรพวกนี้มากขึ้นบ้างไหมครับ อย่างข้อมูลจากภารกิจ Kepler หรือ TESS ที่หาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเนี่ย มันช่วยให้เราพอจะประมาณค่าพวก FIP หรือ NE ได้ดีขึ้นไหม ใช่เลยค่ะ ข้อมูลจากเคปเลอร์จากเทสเนี่ยทำให้เรารู้ว่าดาวเคราะห์มีอยู่ทั่วไปเลยเยอะกว่าที่เราเคยคิดไว้มากๆ เพราะงั้นค่า FP กับ NE เนี่ยน่าจะสูงพอสมควรเลยค่ะ โอเค งั้นก็แสดงว่าวัตถุดิบในการเกิดชีวิตหรือดาวเคราะห์ที่เหมาะสมเนี่ยมันมีเยอะแยะเลย แต่ แต่ ปัญหาคือตัวแปรที่เหลือค่ะ โดยเฉพาะพวกปัจจัยทางชีววิทยา FI กับ FL เนี่ย เรายังไม่รู้แน่ชัดเลยว่าชีวิตมันเกิดขึ้นง่ายแค่ไหน หรือการพัฒนาไปสู่สิ่งมีชีวิตทรงปัญญา มันเป็นเรื่องปกติหรือเป็นเรื่องที่ยากมากแล้วก็ปัจจัยทางสังคมเทคโนโลยีอย่าง FC กับ L ด้วย ๆ อันนั้นยิ่งเป็นปริศนาใหญ่เลยค่ะ คืออารยธรรมที่พัฒนาเทคโนโลยีสื่อสารได้แล้วเนี่ย จะมีอายุยืนยาวแค่ไหน จะรอดพ้นจากการทำลายตัวเองด้วยเทคโนโลยีหรือภัยพิบัติอื่นๆ ไปได้นานแค่ไหนกัน ตรงนี้อาจจะเป็นเหมือนคอขวดที่สำคัญมากๆเลยก็ได้นะครับพอพูดถึงตรงนี้มันก็เลยนำไปสู่คำถามคลาสสิกเลยใช่ไหมครับที่ว่า ถ้าดาวเคราะห์มันมีเยอะแยะขนาดนั้นทำไมเรายังไม่เคยเจอใครเลย ใช่ค่ะ นั่นคือปริศนาเฟอร์มีหรือบางทีก็เรียกว่าความเงียบงันอันยิ่งใหญ่ Great Silence ทุกคนหายไปไหนหมด ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นคำถามที่ท้าทายความคิดเรามากๆว่า
ทำไมจักรวาลถึงได้ดูเอ่อเงียบเหงาขนาดนี้ แล้วมีทฤษฎีอะไรที่พยายามจะอธิบายความเงียบนี้บ้างคะก็มีหลายแนวคิดนะครับที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือแนวคิดเรื่องตัวกรองผู้ยิ่งใหญ่หรือ the great filter ตัวกรองผู้ยิ่งใหญ่ ค่ะคือไอเดียประมาณว่าอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างที่มันยากมากๆมากๆมากๆขวางอยู่ในเส้นทางวิวัฒนาการจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวไปสู่อารยธรรมที่เดินทางข้ามดวงดาวได้ อุปสรรคที่ว่านี่อาจจะเป็นอะไรได้บ้างคะก็เป็นไปได้สองทางค่ะ คือตัวกรองนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราผ่านมาแล้ว เช่น การเกิดชีวิตจากสิ่งไม่มีชีวิต หรือการพัฒนาระบบเซลล์ที่ซับซ้อน ถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะแปลว่าเราโชคดีมากๆที่ผ่านมาได้ ครับหรืออีกทางคือตัวกรองนั้นอาจจะยังรอเราอยู่ข้างหน้า รออยู่ข้างหน้า เช่นอะไรครับ ก็อาจจะเป็นการทำลายตัวเองด้วยเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมาเอง เช่น สงครามนิวเคลียร์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบรุนแรง หรืออาจจะเป็นภัยพิบัติระดับจักรวาลที่เราควบคุมไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วมีแนวคิดอื่นอีกไหมครับนอกเหนือ Great Filter ก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ออกจะมืดมนหน่อย คือแนวคิดป่ามืดหรือ Dark Forest ป่ามืดชื่อเหมือนนิยายเลยครับ ค่ะ มันมาจากนิยายไซไฟเหมือนกัน แต่ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ คือเขาเปรียบเทียบว่าจักรวาลอาจจะเหมือนป่ามืดในตอนกลางคืน ทุกคนซ่อนตัวเงียบๆ เพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร การเปิดเผยตัวตนอาจจะนำมาซึ่งอันตรายจากอารยธรรมอื่นที่ก้าวหน้ากว่า และอาจจะไม่เป็นมิตร โอ้คืออาจจะมีอารยธรรมอื่นอยู่ แต่เขาเลือกที่จะไม่ส่งสัญญาณไม่เปิดเผยตัวตน เพราะกลัวภัย ใช่ค่ะ เป็นไปได้ว่าการเงียบคือกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ดีที่สุดในจักรวาลที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้จัก แต่ก็นั่นแหละค่ะ อันนี้ยังเป็นแค่สมมุติฐานหนึ่ง ยังไม่มีอะไรมายืนยัน ครับครับเข้าใจครับ แล้วในยุคปัจจุบันล่ะครับ การค้นหาเซตี้มันมีหน้าตาเป็นยังไง มีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้ก้าวหน้าไปเยอะมากเลยค่ะ เรามีโครงการใหญ่ๆ อย่าง Breakthrough Listen ที่ได้รับทุนสนับสนุนมหาศาลเป็น$100 ล้านเลยนะคะ Breakthrough Listen นี่เขาทำอะไรบ้างครับ เขาใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุที่ทรงพลังงานที่สุดในโลกหลายแห่งเลยค่ะ อย่าง Green Bank ที่อเมริกา Parkes ที่ออสเตรเลีย แล้วก็ Meerkat ที่แอฟริกาใต้ เพื่อสแกนดาวฤกษ์นับล้านดวงเลยนะคะ ด้วยความไวที่สูงกว่าเดิมมากๆ แล้วก็ครอบคลุมย่านความถี่ที่กว้างขึ้นเยอะเลย คือมีทั้งเครื่องมือที่ดีขึ้นแล้วก็สแกนในวงกว้างขึ้นด้วย ใช่ค่ะทำให้เราได้ข้อมูลมาวิเคราะห์แบบมหาศาลเลย นอกจากการดักฟังสัญญาณวิทยุแล้ว การที่เราค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเยอะๆนี่ มันช่วยให้การค้นหามีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นด้วยไหมครับ แน่นอนเลยค่ะ พอเรารู้ว่าดาวดวงไหนมีดาวเคราะห์โคจรอยู่ โดยเฉพาะดาวเคราะห์ที่อยู่ในเขตเอื้อชีวิต habitable zone เราก็สามารถจะเพ่งเล็งการสังเกตไปที่ระบบดาวเหล่านั้นได้มากขึ้น แล้วก็มีกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บใช่ไหมครับ ที่เข้ามาช่วยตรงนี้ ใช่เลยค่ะ JWST นี่เป็นความหวังใหม่มากๆ เพราะมันมีความสามารถในการวิเคราะห์องค์ประกอบในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบได้ วิเคราะห์บรรยากาศเพื่อหาอะไรครับ เพื่อหาร่องรอยทางชีวภาพหรือ biosignatures ค่ะ คือโมเลกุลหรือรูปแบบบางอย่างในบรรยากาศที่อาจจะบ่งชี้ได้ว่าเกิดจากกระบวนการของสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นกรณีของดาว K214b ที่มีข่าวว่าเจอ DMS ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มีรายงานการตรวจพบโมเลกุลไดเมทิลซัลไฟด์หรือ DMS ในบรรยากาศของ K218b ซึ่งบนโลกเราเนี่ย DMS ส่วนใหญ่ผลิตโดยแพลงก์ตอนในทะเล ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก แต่ก็เหมือนจะยังไม่ฟันธง100%ใช่ไหมครับว่ามาจากสิ่งมีชีวิตแน่ๆ ถูกต้องค่ะ คือมันน่าสนใจมากๆ แต่ก็ยังต้องตรวจสอบยืนยันกันอีกเยอะ แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยว่ามันอาจจะมีกระบวนการทางธรณีวิทยาหรือเคมีอื่นๆ ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้าง DMS ขึ้นมาได้เหมือนกันหรือเปล่า เข้าใจครับ คือเป็นสัญญาณที่มีความหวัง แต่ก็ต้องระมัดระวังในการตีความ ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีที่เรามี แต่การยืนยันเรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้หลักฐานที่หนักแน่นมากๆค่ะ แล้วเทคโนโลยีอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นี่แหละครับ มันเข้ามาช่วยในการค้นหาเซที่ยังไงบ้างครับ ในเมื่อข้อมูลมันเยอะมหาศาลขนาดนี้ AI นี่มีบทบาทสำคัญขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ โดยเฉพาะในการช่วยจัดการกับข้อมูลปริมาณมหาศาลที่ได้จากกล้องโทรทัศน์ จัดการยังไงครับ หลักๆ คือช่วยคัดกรองสัญญาณรบกวนค่ะ
สัญญาณจากกิจกรรมของมนุษย์บนโลกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัญญาณทีวี วิทยุ มือถือ ดาวเทียม พวกนี้มันแรงกว่าสัญญาณจากต่างดาวที่เราตามหาเป็นล้านๆเท่าเลยค่ะ มันปนเปเข้ามาในข้อมูลเยอะมาก ที่เรียกว่า RFI หรือ Radio Frequency Interference อ๋อ คือ AI ช่วยแยกขยะออกจากข้อมูลที่เราสนใจ อัลกอริทึมพวก Deep Learning เนี่ยสามารถเรียนรู้รูปแบบของสัญญาณรบกวนจากโลก แล้วก็ช่วยกรองมันออกไปได้ หรือช่วยค้นหารูปแบบสัญญาณแปลกๆ ที่อาจจะเป็นของจริง ซึ่งซ่อนอยู่ในกองข้อมูลใหญ่ๆ ที่มนุษย์เราอาจจะมองข้ามไปได้ง่ายๆ มีตัวอย่างไหมครับที่ AI ช่วยเจออะไรน่าสนใจ ก็มีค่ะ อย่างเร็วๆนี้มีทีมหนึ่งใช้ AI เข้าไปวิเคราะห์ข้อมูลเก่าที่เก็บจากกล้อง Green Bank GBT แล้วก็เจอสัญญาณที่น่าสนใจถึง 8 สัญญาณ ที่ไม่เหมือนสัญญาณรบกวนทั่วไปค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบเพิ่มเติมกันอยู่ น่าสนใจมากครับ แสดงว่า AI เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากในการรับมือกับยุคข้อมูลมหาศาลของการค้นหาสถิติยุคใหม่นี้ ใช่เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลย ถ้าให้สรุปนะครับ การค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือเซติเนี่ยมันก็ยังคงเป็นภารกิจที่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยขึ้น ข้อมูลที่มากขึ้น แล้วก็แนวคิดใหม่ๆ ที่มันเปิดกว้างขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การดักฟังสัญญาณวิทยุแบบเดิมๆอย่างเดียว ถูกต้องค่ะ มันขยายขอบเขตไปสู่การมองหาสัญญาณประเภทอื่นๆ ที่อาจจะบ่งบอกถึงเทคโนโลยีของอารยธรรมอื่น หรือแม้แต่การมองหาร่องรอยทางชีวภาพโดยตรงในบรรยากาศดาวเคราะห์ ครับผม และมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้คิดต่อไหมครับ เกี่ยวกับการค้นหาครั้งยิ่งใหญ่นี้ สิ่งที่น่าคิดมากๆเลยนะคะ คือไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายของการค้นหานี้จะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่าเราจะพบว่าจักรวาลนี้เต็มไปด้วยชีวิต หรือเราจะค้นพบและยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าเราโดดเดี่ยวจริงๆในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ ครับ ทั้งสองคำตอบเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งมากๆ ต่อความเข้าใจที่เรามีต่อตัวเอง ต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ และต่อตำแหน่งแห่งที่ของเราในจักรวาลนี้ไปตลอดกาลเลยค่ะ จริงครับ มันเปลี่ยนมุมมองเราไปเลย ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการค้นหาเศรษฐีเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่การมองออกไปข้างนอกอย่างเดียวนะคะ แต่มันเหมือนกับการที่เราส่องกระจก เพื่อมองย้อนกลับมาดูตัวเอง ในบริบทที่มันใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการได้เลยค่ะ เป็นการปิดท้ายที่ชวนให้คิดตามมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ ยินดีค่ะ